วันนี้ลูกค้าก็ส่งมีดเคอร์ชอลันช์ออโต้นะครับผมมารับคมกับเรานะ44 45นะครับผมสีสวยเลยนะสีส้มนะฮะระบบเปิดแบบกดปุ่มออโต้นะครับผมใบมีดก็ผ่านการใช้งานมาอย่างชัดเจนแล้วก็รอยเพียบนะครับผมนี่ฮะใบมีดนะผ่านการรับคมเองมาด้วยนะฮะมีรอยบิ่นซ่อนตลอดแนวนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งจะเห็นบาดแผลของแนวคมนะครับผมก็ทดสอบความคมนะครับผมมันก็ไม่เกินความคาดหมายนะครับผมต้องออกแรงดันแรงจนหลุดมือเลยอุ้ยลิ้นจะพันกันทำไมแต่รับคมเพิ่มแล้วเป็นไงมาชมกันครับผมก็หลังจากที่รับคมแล้วนะครับผมนี่ฮะก็ปรับสมดุลคมให้ใหม่นี่ฮะก็ปรับให้เป็นคมแบบชิ้นเดียวแนวเดียวนะบาลานซ์ดีนะครับผมปลายแหลมแล้วนะแก้รอยบิ่นนะครับผมเนี่ยปาดคมให้สวยขาววับนะทดสอบความคมเนี่ยกดมุมนี้นะครับผมเอากระดาษเก่านะลดโลกร้อนนะครับผมหามุมจิกกดลากเนี่ยสบายมุมสวยเหมือนเดิมเลยนะครับผมนี่ฮะกดกระดาษแนวตรงก็ทำได้มาตรฐานร้านเรานะสุดยอดชีวิตมันไม่แฟร์แต่นี่คือสนามซ้อมของจริง